สบายดีตอนนี้ก็อยู่แอดมินดี้แล้วกันพานเนาะกับช่วงเวลาอันบ็อกกล่อง MG Master Grade Double Laser เนาะหน้าตาของกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยทางข้างกล่องก็จะเป็นรูปแบบตามนี้เนาะตามนี้จะบอกทาโพสแอคชั่นอุปกรณ์ต่างๆเนาะแล้วบอกราคาโอเควันเสียเวลามาอันบ็อกข้างในกันเลยเนาะทางในนี่ก็จะมีแผงรันเนอร์ของส่วนโตโอไลเซอร์เนาะแล้วก็ส่วนของอินเนอร์เฟรมของโตหุ่นดับเบิลโอกันดั้มเนาะเมื่อประกอบเขาก็จะกลายเป็นกันดั้มดับเบิลโอไลเซอร์แต่เขาจะซื้อรหัสมันจะยาวเพราะเขาจะเลยว่าดับเบิลไลเซอร์เฉยๆกันนี่ก็ปุ่มคู่มือนี่เลยเนาะเมื่อเปิดกล่องมาก็จะมีปุ่มคู่มือบอกแผงต่างๆของหุ่นตามนี้แล้วก็บอกวิธีรายละเอียดการประกอบต่างๆเนาะนอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องประมาณหนึ่งเนาะอธิบายถึงเนื้อเรื่องประมาณหนึ่งของตัวหุ่นดับเบิลโอไลเซอร์ว่ามีประสิทธิภาพกับพลังความสามารถอย่างไรเนาะว้าวตามนี้เลยจุดสติ๊กเกอร์ดีคอยต่างๆคนเนาะสุดท้ายแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีมาซื้อยูนาฮานมีราคาพิเศษให้ได้